ต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film สวัสดีครับวันนี้เต้นอูดูโอพามาบุกโรงรถ คุณ นใกล้ เอ ตัวคุณเอ เต้นอูและเอเวลาเราไปออกทริปเต้นอูและเอ ครับ นะครับ เราก็มาพูดคุยกันแหละ เพราะว่าคราวที่แล้วที่เราไปบุกโรงรถที่ชาร์จคนชอบสนุกเราก็เลยลองมาเล่า ดูแล้วสนุกดี จริงเล่าก็เลยวันนี้ก็เลย อาจจะไม่ได้สนุกแบบนั้นนะ ก็เอาฮา คุยได้พี่เอาฮาเอาฮาพี่เอเนี่ยเนื่องจากเรารู้จักกันแล้วเนี่ยอยู่แล้วเนี่ยมันมีแบ็กสตอรี่อะไรหลายเรื่องซึ่งผมว่าน่าสนใจพี่เอเนี่ยจริงๆแล้วเพิ่งมาเริ่มเก็บรถแบบบ้าคลั่งขนาดนี้ไม่ได้นานมากถูกไหมพี่ ใช่ สักกี่ปีเนี่ย ก็อยู่เลนร้ายมาประมาณ 6-7 ปีก็ประมาณนั้น ประมาณนั้นแหละ ใช่ กับพี่กับคุณเอรู้จักกันมานานแล้ว ถูกแต่หมายถึงว่าแต่ก่อนน่ะพี่เอเขาแบบมุงานไงก็ไม่ได้มาเล่นรถทำอะไรเยอะขนาดนี้ จริงๆก็อยากจะเล่นแต่เกรงใจคุณพ่อ เอากันเลยเหรอ ใช่ พี่ไม่ต้องเปิดเผยขนาดนั้นก็ได้ ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ยังไงคือคุณเอผมรู้ว่าคุณเอชอบรถเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยตอนเราทำงานกันน่ะผมขับไอ้ปอร์เช่คันแรก ใช่ แล้วคุณเอเป็นลูกค้าเต้นตอนนั้นใช่ไหม บอก เอ้ยก็แบบเราก็ยังคุยกันเรื่องรถเนาะบอกคุณเอก็ซื้อสิอะไรเงี้ยแต่ว่าทำไมนะ แต่ว่าคือช่วงนั้นข่าวไม่ค่อยดี พวกซีรีส์ R ซ็อกเกอร์นี่มันจะขับปอร์เช่กันเยอะแล้วก็จะชนเขาบ้างอะไร เหรอ ใช่ นักเตะ พ่อก็เลยเป็นห่วง พ่อก็เลยแบบขับรถเร็วๆอย่างมึงนี่ไม่ควร เร็วๆหรือเร็ว เร็วๆแล้วเร็ว วันหนึ่งพี่ก็รู้สึกว่าแบบไม่เอาละกูจะใช้ชีวิตละกูจะเล่นรถงี้เหรอพี่ ไม่ก็ลูกไปเรียนอังกฤษ ครับ แล้วก็คุยกันกับคุณลาจิตก็ถามว่าเอ้ยซื้อทานไหมช่วงนั้นก็ประมาณว่าเดี๋ยวย้ายบ้านก็น่าสนใจพอลูกไปเรียนคนเล็กเรียนลอนดอนก็เลยนั่งแกร็บไปที่ใกล้ๆเวดดิ้งก็มีอู่อยู่ก็แบบรถมันน่ารัก อันนี้ไม่ได้ตั้งใจหรืออันนี้แบบทำรีเสิร์ชไปเรียบร้อยแล้วว่ามีอู่ตรงนี้ รู้ละ ๆรู้แล้วจะเป็นคันนี้ พูดเหมือนขับรถผ่านแล้วอุ้ยเหรอมันอยู่ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ ฟังแล้วแบบ จริงๆดูมาเกือบ4 เดือนแล้ว ฟังแล้วมันคลิชชี่นิดเริ่มแบบไม่ใช่ละไม่ใช่เพราะว่าไอ้กาลาที่หายาก ที่ เป็นมุม ที่อังกฤษมันจะแบบไปอยู่บ้านนอกชานเมืองตามป่าตามเขาเลยนะ ข้างหนึ่งก็เลี้ยงเหมือนเลี้ยงสัตว์อีกข้างหนึงก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นฟาร์มอ่ะ ผมไปพอเซเฟ่นอ่ะโอ้โหแบบเฮ้ยพี่ตายนี่แบบ มันมีจริงๆเหรอว่าอูรถอ่ะ นี่ก็เหมือนกันแล้วถามผับแถวนั้นก็ไม่มีใครรู้เรื่อง แล้วไอ้แป๊บมันก็มาจอดอยู่ที่หนึ่งแล้วมันก็บอกว่าไม่เอาแล้วเดี๋ยวมันจะกลับลอนดอนเพราะว่าต้องไปรับลูกบอกถ้าจะกลับคุณขับด้วย เพราะอยู่ตรงนี้ไม่มีทางเรียกแกร็บได้นั้นนั่งเถียงกับมันเหลือไปเห็นโชว์รูมอยู่ขวามือบอกพอละลงตรงนี้ละได้ก็เดิน คือมั่นใจมากว่ากูขับรถกลับ ไม่ได้ขับรถกลับ แล้วให้มันกลับป่ะ เราก็ให้มันกลับไป อ๋อ แล้วเราก็เข้าไปแล้วก็ดูรถไอ้แบดบอย คันสีเงิน ใช่ลาจิตถามก่อนว่ารุ่นไหนบอกน่าจะเป็นไฟตั้งรุ่นสุดท้ายก็เอาแบดบอยก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยรู้เรื่องความรู้น้อยเฮ้ยไม่เอาลาจิตเอาเทอร์โบเอสเนี่ยลาจิตก็เงียบไปเทอร์โบเอสจะไปหาได้ที่ไหนวะมันในที่สุดก็คือเทอร์โบดูรถนั่งรถปิดประตูโอ้เสียงประตูพอชนี่มันเพราะเนี่ยเงินปิว โดนสะกดจิตด้วยเสียงประตู เสียงประตูปิดนี่มันแบบ แต่เสียงประตูมันยูนิคจริง มันเพราะมากเลยคุณเต้นแบบไอ้ความที่เราอยากได้อยู่แล้วใช่ไหม ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องนั้นใหญ่มากกว่า ไม่ กังวาน เสียงประตูเสียงประตู มันแบบซึมซับ ไม่รถ กระเป๋าทะลุ รถคลาสสิกอ่ะเรารู้เลยว่าคันไหนทำดีไม่ดีจากการปิดประตู ถูกเพราะว่า ปอ ตัว ร์เช่มีเสียงประตูที่ยูนิคมาก เพราะมันเรสเนตทั้งคันฉะนั้นถ้าเกิดมันชนมาหรือแบบปะมาแย่ๆเสียงมันจะแบบ ใช่ มันจะเพี้ยน คันนี้ก็เลยแบบ ๆแล้วพี่ขับกลับเลยปะ ไม่ได้ขับกราฟ แล้วพี่กลับยังไง ก็เขาก็ส่ง กูอยากรู้มากเลยกลับยังไง เขาก็ส่งไปสถานีรถไฟ อ๋อ แล้วก็นั่งรถไฟกลับลอนดอน โอ้โห
เพิ่งรู้ไอ้เหี้ยกูนั่งรถไฟมาเร็วกว่าตั้งเยอะ นั่งรถไปกี่ชั่วโมง นั่งรถไปแบบเกือบชั่วโมงนะ นั่งกลับแบบ30 นาที ชั่วโมง แบบทุเรศจริง มันต้องรวมหลงเลยพี่ มันต้องด้นไม่งั้นมันจะไม่ได้ของดี มันไม่หลวมมันแบบ สตอรี่เนี้ยประมาณเดียวกับพี่ชินไปเจออู RWB อ่ะ คือไปเดินหลงอยู่ 2 ชั่วโมงกว่าจะเจออูไม่อยู่ไหนวะ เดินไป 10 กิโลอะไรก็ไม่รู้อะ จริงเหรอ จริง พี่ชินเดินจากสถานีรถไฟไปอู RWB ประมาณ11 โลอ่ะ โอ้โห เดินไปอะ เพราะว่า 11 โล กลัวนั่งคือขึ้นรถแล้วไม่รู้จะบอกเขายังไงอะ อ่า สมัยนั้นไม่มี Google Translate ไม่มี Google Map ไม่มีอะไรเลย ยังเป็น BlackBerry อยู่เลยอ่ะ อ๋อ เป็นปริ้นเอาอ่ะปริ้นเอาไปดูอ่ะ โอเค ใช่ อ่ะ แล้วเนคันนั้นก็คือเป็น90ก็คือเป็น 964 เทอร์โบ 3.6 ใช่ สีเงิน สีเงิน อันนั้นคือคันแรก คันแรก อืม ก็ แล้วคันที่ 2 คืออะไรทำไมมันไหลๆอ่ะ มันก็พอรู้สึก เออ ขับ แล้วก็ยิ่งไปตาม อ่า ที่บอกว่าขับเร็วๆนะ เออ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยรถแม่งแบบปี90เนี่ย อืม ขับได้อย่างนี้ด้วยเหรอแบบ อืม เฮ้ยก็ลองดูตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นเทอร์โบคอลเลกชันแล้วมีคนที่เมืองไทยนี่แหละเขาก็จะขายรถก็ไปดูเขาโอ้โหรถมันแบบไม่ไหวว่ะแม่งนุ่มนวลเกินไปไอ้993เทอร์โบเนี่ย อืม หนักก็หนักนุ่มนวลดูไปดูมาก็เป็น993 RF แล้วพี่เอครับ รถคันแรกที่พี่เอาไปออกทริปกับ Rain Drive คือ Bad Boy Bad Boy คันสีเงินคันนั้น คันแรกที่พี่ไปซื้อกลับมาโอเค ผมจำไม่ได้ว่าทริปเหนือแต่ผมจำทริปใต้ได้คุณเนเอาไปไอ้คันเนี้ยเพราะตอนนั้น ใช่ ตอนนั้นยังมีอยู่แค่คันเดียวคือคันแรกถูกป่ะตอนนั้นใช่ ใช่ไปทั้งคู่ ภาพจำผมคือพี่เอเอา RS ขึ้นแพข้ามที่น่าน อันนั้นก็อีก อันนั้นภาพจ ต่ออันนี้ต่อเนื่องจากพิชาร์ดหน่อยหนึงบอกพี่รู้ไหมคิวพรุ่งนี้เนี่ยพี่ตีเขาจะเอารถพวกเราลงแพฮะ แล้วแพเป็นไงบอกผมไม่รู้เลยครับ เราก็นึกในใจว่า ำไม้ไผ่ ใช่ แล้วก็คำแล้วก็คำ เขาบอกผมว่าขึ้นเฟอร์รี่ บอกผมว่าไอลิบอกผมว่า ไอ้ลิเนี่ยนะ กูว่าอยากจะลองกูก็เลยกะจะเอากลุ่มเล็กๆของกูอะไป แต่แม่งตามกันมาทั้งขบวนเลย 30 กว่าคันไปขึ้นแพ ไม่แล้วมันจะไม่ตามได้ไงมันไปด้วยกันหมดอ่ะ ใช่มัน ใครจะยอมโดนทิ้ง มี 2 คนที่ไม่ได้ไป หลง กว่าจะลงได้ก็ทุลักทุเลมากนะ โอ้ย เสี ตอน เวลาแบบนานมาก จำได้ว่ามีแพรทั้งหมด 3 แพรได้ 2 คัน คันละสอง แพรละ 2 คัน ใช่แพรละ ทั้งหมด 2 6 คัน แต่ว่าไปกลับอ่ะเราเริ่มขึ้นแพรกินข้าวเที่ยงเสร็จอะบ่ายโมงคันสุดท้ายที่ได้2คันสุดท้ายที่ขึ้นแพร4 โมง กู มึง ไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งอ่ะพระอาทิตย์ตกพอดีถ่ายรูปสวยสัตว์เลยพระอาทิตย์ตกเหมือนถึงแล้วเปล่าเพิ่งข้ามฝั่งมาเส จำ ร็จ ได้ว่าไปถึงร้านอาหารมันเกือบ3 ทุ่มเหมือนวันนั้นอะแล้วโอเคหลังจากที่คุณเนได้ขับ36แล้วมันมีอย่างอื่นไหมที่ทำให้มันแบบคือรถคุณเนแทบจะไม่มียี่ห้ออื่นเลยมีแต่ปอร์เช่อะ มีนอกใจไปเล่นงูบ้างนิดหน่อย ส่วนตัวนะ คือขับมันได้ทุกรุ่นถ้าเป็นไปได้ แล้วพี่ค่อนข้างมั่นใจว่ารถมันดีจริง อ๋อโอเค เพราะว่าผมเคยขับไอ้เมื่อกี้พูดถึง 993 RS เคยขับของแกตอนลงใต้ที่ไปทำ7 Generation ใช่ ปอร์เช่ 7 Generation ไม่ใช่ปอร์เช่แล้วก็คุณเนฟกลับไปก่อน พี่ก็เลยได้ขับ วันหนึ่งใช่โอ้สบาย โอ้โหรถมันสุดยอดจริงว่ะอิจฉาบอกตรงเพราะว่ามันเป็นรถที่เหมือนแบบเทเลกราฟอะแบบนึกจะเลี้ยวก็เลี้ยวจริงๆแบบที่อู๋เคยพูดอะคือมันแบบ แค่คิดจะเลี้ยวแม่งก็ไปแล้วอะ คือขึ้นไปขับมันแล้วแบบมันเป็นส่วนหนึ่งเลยอะเหมือนแบบ มัน connect อวตาร มาก แม่งคอนเน็กเข้าไปแบบเซ็งเลยอะเขารู้ว่าไม่รู้ว่าคิดว่าผมน่าจะประสบการณ์แบบนี้กับตัวเองน่าจะน้อยเพราะว่าพอเป็นถือว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่เลยมันก็แอบดิสคอนเน็กนิดนึงนะ ใช่ ถ้ารุ่นเก่าเลยมันก็จะคอนเน็กเยอะไปหน่อยนึกออกปะ ใช่ ไอ้ 993S เนี่ยผมไปซื้อตามพี่เออย่างที่พี่บอกเลยพอผมขับปุ๊บ ผมรู้เลยผมกลับมาบอกอาร์ตเลยบอกอาร์ตกูเลิกแต่งรถละกูไม่แต่งละกูซื้อเถอะ ดีมาก กูสู้มันไม่ได้ไงก็สู้ไม่ได้กูทำแทบตายไงกูก็ทำไม่ได้ขนาดนี้ไม่มีทาง คือมันแบบมันเหมือนแบบไอ้993มันเหมือนแบบมัน just right อ่ะคือถ้าเก่ากว่านั้นอ่ะมันจะ too connected คือ
จะรู้สึกทุกอย่างเกินไปจนกลัวบางทีจนแบบ 964 RS ที่เป็นอย่างนั้น จนกลัวว่าล้อจะหลุดออกมาหรือเปล่า ใช่ อ่า ใหม่กว่านั้น 997 996 997 ไปมันก็จะเริ่มแบบ ไม่ได้ มันจะ ความรู้สึก disconnect กว่า ใช่ มัน civilize สุดย ขึ้น อดจริง มันไม่ได้ไม่ดีมันแค่ civilize ขึ้น พอพี่เอเริ่มมั่นใจแล้วมาปอร์เช่แน่นอนพี่เอก็มีวอกแวกนิดหน่อย แล้วพี่ก็จะเริ่มถาโถมเน้นไลท์เวทเน้นไลท์เวท พราะว่า เออ พอเป็น เน้น 993 lightweight RS แล้วเนี่ย อ่ามั มันทุกอย่างมันเปลี่ยน เพราะว่าจำได้ทริปแรกก็คือขึ้นเหนือ ขึ้นเหนือนี่แบบขับแบบออโต้อะคือเข้าเกียร์เดียวเหยียบอย่างเดียว พอถอนคันเร่งปั๊บมันเบรกในตัว เพราะฉะนั้น เมื่อว่า993 RS มันเป็น two way เต้นเป็น two way พอพี่ถอนคันเร่งปุ๊บมันดึงเลย ใช่ มันดึงเลยก็คือพอจะเลี้ยวปั๊บเราก็ถอนคันเร่งแล้วก็เลี้ยว โหง่ายมากเลยรถแบบ response แบบมั่นใจเลย คือเราก็เลยรู้สึกว่าเทอร์โบแม่งกูขึ้นเขาแล้วแบบ ยาก โอ้ยเหนื่อยว่ะแล้วก็ฝีมือก็ไม่ได้ดีด้วยแล้วแบบแย่พอเป็นคันเนี้ยชิลมากเลยสบาย และอันนี้คือจุดที่ทำให้พี่ทำรถเก่าหน่อยพวกคอนฟิวแล้วเป็นไลท์เวทหมดหรือเปล่า ใช่ ไหมที่พี่จะลดน้ำหนักให้แบบ แต่ตอนนี้พอมาดูคอลเลคชันใช่ป่ะ มันเน้นไลท์เวท ใช่ แค่นี้ไลท์เวทแล้วจะเน้นเครื่องแรง ถึงจะเป็นรถที่สมมติว่าอาจจะเป็นรถที่การทำเองแบบเป็นรถก็ยังเป็นธีมไลท์เวทเป็นใช่ไหมเหมือนแบบตัวไอตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วดิไม่ใช่ลัสตี้แล้วดิ เป็นโอเกร อันนั้น เป็นอะไรนะโอเกร ผมหรือรถ รถเป็นเก่า เดี๋ยวพาไปดูเพราะว่าคันนั้นก็คือธีมแบบว่าทำไงก็ได้ให้เบาที่สุด อันนั้นคือไอเดียของรถคันนั้น ใช่ โอเค แต่ก็อย่างอูบอกนะฮะว่าทำยังไงก็ไม่มีทางสู้โรงงานได้ จริง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือรถเราทำอยู่ประมาณคัน2 คัน นอกนั้นเราก็เป็นรถโรงงานหมด เพราะยังไงสู้ไม่ได้นะมันการเซตติ้งตอนนั้นขับ R แล้วก็ลองไอ้ป๊อปอยากขับ ก็เลยสลับกันกับไอ้ตัวสปีเตอร์เขา เดี๋ยว โอ้โห คนละรุ่นเลย คือความรู้สึกนี่คือรถรุ่นเดียวกัน ใกล้ๆกัน แต่ความรู้สึกไม่เหมือนกันเลย R กับ Speedster ใช่ไหม R กับ กับสปีเตอ Speedster ร์ยังไงมันต่างกันเนี่ยเราไม่ได้มีบุญขับกับคู่ ใช่ไอ้สปีดเตอร์เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนเจนเทอร์แมนคาร์คือขับแบบ มัน refine กว่า มัน refine มันไม่คือแต่ถ้า R เนี่ยคือพอเร่งรอบปั๊บเนี่ยรถมันเปลี่ยนคาแรคเตอร์ทันที คือตอนแรกก็แบบเฮ้ยยังไม่ค่อยกล้าขับมากพอเร่งรอบปั๊บนี่คือคลัชเคิร์ฟนี่มันเด้งเลย คือรถมันพร้อมจะเล่นด้วยเสมอตลอดเวลาขอให้เล่นกับมันอ่ะ คลัชนิ่มๆกลายเป็นคลัชแบบเด้งอ่ะแบบโอ้โหเฮ้ยเกียร์เกอร์ก็แบบมาเลย ใช่เพราะว่า ไม่รู้เซ็ตยังไง เพราะว่า R เนี่ยถึงแม้พวงมาลัยมันจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์เหมือน 991 ทั่วไป จูนไม่เหมือนกัน แต่เขาบอกมาเลยว่าจูนไม่เหมือนกัน ทุกคนที่เคยขับ ที่ผมดูในรีวิวนะก็พูดเหมือนกันบอกมันเขาทุกคนก็ด่าหมดว่าทำไมมึงไม่เอาโปรแกรมเดียวกันมาใส่รถธรรมดาวะ เพราะเดี๋ยว มันดีกว่าเยอะมาก รถที่มันเป็นฮาโลคาร์มันไม่พิเศษดีแล้วกัน โอเค เพราะว่า แล้ว บางอย่าง เดี๋ยวนั้นพี่เอ อย่างไอ้แบบปุ่มสปอร์ตพลัสอะไรพวกเนี้ย ใช่ ถ้าเป็น R เป็น ST เลยไม่มีนะ ไม่มี คือเป็น มาเต็ เซต ม ติ้ง ใช่ เซตติ้งกับรถมาเลยมึงจะขับได้อย่างนี้อย่างเดียวอะไรเงี้ย แต่พี่เดี๋ยวเมื่อกี้ผมนับบอกพอพี่บอกพี่ทำรถคัน2 คันผมพี่ทำเกินคัน2 คันนะพี่ ไม่ใช่ปอร์เช่สิ ปอร์เช่ก็เกินพี่ เหรอ ตอนนี้มีคันที่แบบสมมติว่าตอนเนี้ยอันพูดเล่นๆเอาเป็นว่า สมมติว่ามีได้คันเดียวสัก6 เดือนอ่ะแล้วต้องเป็นรถที่คุณเอต้องขับทุกวันใช้ทุกวันเนี่ยในคอลเลคชันเนี่ยจะเอาคันไหน อ๋อพี่ขับ R สบาย จริงว่าเอาแบบเป็น everyday daily ได้เลย พี่ไม่ขับดักก้าเหรอ ดักต้าเนี่ยจริงๆ2 คันเนี้ยดักต้าเนี่ยสำหรับพี่เนี่ยมันเป็นรถที่เหมาะกับกรุงเทพมากเพราะกรุงเทพน้ำท่วมขับได้ตลอด แต่ดักต้าเนี่ยข้อเสียของมันคือมันหนักเกินไป อีกแล้วนะ รถ คือเป็นโรคจิต ใช่โรคจิต มีความเป็นโรคจิตสูง ใช่ใช่ มันหนักเกินไป มันหนักไปหน่อย แต่ GT4RS GT4RS พี่ก็ไม่ไหวนะหูแตกนะวันก่อนผมเห็นพี่แบบขับรถไปที่จอดรถใต้ดินผมไม่นึกในใจโคตรถึงเลยครับ GT4RS ลงที่จอดรถใต้ดินเนี่ยหูไม่ต้องแตกไปแล้ว เดินลงมาพี่เอร้องฮะอะไรนะไม่ได้ยิน จริงๆมีอะไรนะถ้อยเสียด้วยนะ ถ้าเปลี่ยนไหม มาไม่เปลี่ยน พอเถอะ ไม่ไหวแล้ว พอเถอะพ่อ ดังมากนะ พอเถอะพ่อแล้ว เอางี้อ่ะ ไล่ทาก้าพี่เนี่ยยังไง ทาก้านี่ ไลท์เวทยังไง มันทาก้าไม่ไลท์เวท
แต่ทาก้านี่คือ ไม่มีหลังคา รูปทรงสำหรับที่ใน G model เนี่ยพี่ว่ามันลงตัวมาก มันสวย คือมันสวยของมันมากเลย คือ แต่พูดตามตรงคือหา 991 ไม่ได้อะก็เลยเอา G model นะกัน อ๋อโอเค เออ ถ้าจะถามว่าพี่ชอบรถขนาดไหนนะผมว่าไม่จบ ไม่นับเรื่องว่าหนักเกินไป พี่ไม่ชอบอะไรในคันไหนบ้างดีกว่าเอามาสักอันหนึ่งนี่ในฟอร์สพวกเนี้ยมีอย่างอื่นไหมที่พี่ว่าอยู่กับมันยากไม่ชอบ มีเรื่องเดียวล่ะ เพราะว่าจริงๆ พอเรา เรื่องเดียวคือหนัก พอเราขับรถหนักเราต้องมีสติหน่อย คือตอน เดี๋ยว ตอน พี่ ลงตอน ปกติพี่ขับ ไม่ พี่ปกติพี่ขับพี่ไม่ ไอ้เหี้ยแล้วรถเบาไม่ต้องมีเหรอวะ เฮ้ยพี่มันก็ต้องมีป่ะวะ รถเบาก็ไม่ต้องมีอ่ะ ไม่ได้นะพี่เอาใหม่ดิ ไม่แบบเหมือน ต้องละเอียดขึ้น เวลาจะเลี้ยวต้องนึกก่อน อ่า เลี้ยวก่อนอะไรหน่อยนึงเพราะว่ารถเบาเนี่ยมันเลี้ยวได้เลยมันก็ไม่ต้องนึกมาก ฉะนั้นเราเข้าใจตรงกันว่านอกจากกระเป๋าแล้วเนี่ยที่เหลือพี่ขอเบาหมด ใช่ โอเคอ่ะ แล้วก็ พี่เต้นคำถาม ผมมาถามว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าในว่าเบาว่าคันไหนที่ขับแล้วรู้สึกเบาที่สุด คันไหน ไม่แบบคือแบบโดยอารมณ์โดยรวม เอารู้สึกนะไม่ ความรู้สึก ไม่ นะ เอาตาช่างนะ ไม่ต้องเอาน้ำหนักแบบ ไม่เอาบนตาช่างนะ ก็3 RS อืม คันนี้รู้สึกเบาที่สุด รถมันคือเพียวมาก มันไม่มีอะไรเลย อืม แล้วเวลาเราขับเนี่ยคุณเต้นก็ขับแล้วอะ ใช่ใช่ รู้สึกไหม รู้สึก ว่ามันแบบ คือมันเป็นส่วนหนึ่งของเราเลยอ่ะ คือไอ้คันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะ คือผมว่ามันเป็นอารมณ์รวมอะน้ำหนักพวงมาลัยน้ำหนักคลัตช์น้ำหนักคันเร่งน้ำหนักเบรกน้ำหนักการเข้าคือทุกอย่างมันหลอมมาจนมัน ใช่ just แบบ just right อะพูดยากมากแต่ คือ มันดี คือ จริง คือ mechanically เนี่ยผมไปได้ไล่ดูสเปคไล่อ่านแล้ว ผมขับรถแข่งใช่ไหมพี่พอมาขับรถบ้านอ่ะคือมี expectation ทั้งต่างกัน มาขับแล้วบอกเลย คือจะบอกว่ามันรถแข่งจ๋า 100% มันก็ไม่ใช่ แต่มันจะเป็นรถบ้านมันก็ไม่ใช่คือแม่งแบบ คนที่พูดเรื่องรถคันนี้ได้สะใจผมที่สุดเลยนะ คือพี่จิ๊บ อืม อ๋อจิ๊บคนละเอียดมาก พี่จิ๊บ อืม พี่จิ๊บ ใช่ พี่จิ๊บพี่ลมพักดีเนี่ยเรานี่แหละ พี่จิ๊บเนี่ยก่อนที่ผมจะได้คันเหลืองเนี่ยพี่เอมีคันนี้ใช่ไหมผมก็ไปดูโน่นนี่นั่นยังไม่ได้ขับพี่จิ๊บแม่งเดินลงมาแบบหน้าซีดๆบอกเป็นอะไรที่เชี่ยกูไม่รู้จะแต่งรถไงให้ได้อย่างนี้ทำไมวะพี่ไปทำรถพี่เอมา ผมก็ไม่เห็นเขาขับไปไหนบอกกูแค่ถอยเข้าซองเมื่อกี้กูก็รู้ว่ารถแม่งดี จริง คือพอปล่อย ไม่แปลกใจ คัสอะพี่ด้วยความที่เต็ดมันเป็น two way อะคือแบบความรู้สึกทุกอย่างมันแบบอย่างที่พี่บอกมันคันเน็กอะจับปุ๊บมันรู้เลยแม่งคันเน็กอะถ้าคนที่ขับรถแบบเยอะๆอะจับปุ๊บถอยขยับพอรถมันเคลื่อนปุ๊บแม่งแบบ อมตะเลย เขา คือแม่งแบบโซอะแม่งโซตั้งแต่โมเมนต์นั้นอะพอโมเมนต์ถอยรถผมแม่งฟังแล้วแบบกูต้องมีแล้วแหละอย่างเงี้ย คือถ้าจะให้เลือกแอร์คูลถ้าเป็นในใจพี่ก็เป็นเนี่ยข้อสามอะไร ใช่ จบ จบ สุด จบ แล้ว จริ จบ ง แต่ขอเป็นทัวริงนะ ใช่ ไม่เอาเป็นคลับสปอร์ตนะ นี่ก็ทัวริง นี่ก็ทัวริง ใช่ใช่ก็นี่แหละอย่างนี้แหละ มันเกิดมาเป็นทัวริงทุกคันเลยพี่ ไม่คลับสปอร์ตก็มีบางคนก็ไปทำเป็นคลับสปอร์ตก็มีบางคนที่ไม่รู้เรื่องอ่ะ ใช่ คิดว่าตัวเองเก่งกว่าโรงงานอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ผม เจ้าของคนก่อนหน้าผม อ่ะเราไปเดินดูโรงแล้วไหม ดี ขำๆป่ะ คือลงรถพี่เอเนี่ยนะครับ เด็กๆ ใครชอบเล่นเททริสเนี่ย เออ ก็มาดู ลงรถนี้ได้มันก็มีความใกล้เคียงกันอ นี่ ยู่ ผมว่าก็เป็นรีมก a ลา e ของรีมก a ลา e อันนึงเลยเหมือนกันเนาะ ผมเชื่อว่าอันนี้เป็น Dream Garage ของคนเล่น Porsche ประมาณครึ่งโลก ผมพูดได้เลย เพราะว่าตอนเรามี Dutch Waffen ปีที่ผ่านมา Dutch Waffen 8อ่ะแล้วเรามีเพื่อนจากเยอรมันจากอเมริกาจากอะไรมาจากยุโรปอะพามา พาแม่งมาเที่ยวกาลาดพี่เอทุกคนแม่งกลับไปแม่งแบบคือแม่งที่จำได้ไหมไอ้พวกไอ้สวิสกับไอ้ไมค์กับไอ้ที่มันหันมากระซิบกันคือคริสตอฟมันกระซิบกันบอกแย่แล้วเขามาประเทศเราจะพาเขาไปดูอะไร จำได้ปะ ไม่แล้วมันไม่ได้แบบอลังการอะไรอะแต่ว่ามันเป็นมาจากแพชชั่นอะนึกออกไหม นี่ไม่อลังอยู่วะ เออ คือมันคอมแพคแต่มันคอมแพคคือมัน ใช่ มันแพ็ค with passion เออ มันแพ็ค with passion ก็ไปดูกันครับ ไปนี่มาห้องเก็บเบาะ ห้องเก็บเบาะของพี่เอ ห้องเก็บเบาะก็เบาะหลากหลายแหละแต่ว่าจริงๆที่อยากจะคุยเนี่ยคือเบาะชุดนี้มากกว่า ที่เมื่อกี้อู๋บอกว่า พี่เป็นไรครับทำไมพี่ต้องมีเบาะเหมือนกัน3คู่ ลองอธิบายให้ฟังหน่อย พี่เอ ว่า เถียงบอกไม่เหมือน คือความเข้าใจมันไม่เหมือนกัน โอเค คือเบาะรุ่นนี้ถ้าสภาพดีคุณจะซื้อเก็บไว้ทีนี้ มันเป็นรุ่นอะไรพี่ ดูรุ่นอะไร มันคือ Recaro
แรลลี่วัน ครับ แรลลี่วันนี้หายากมาก มันสเนลกับไอ้ regular วันเนี้ยแรลลี่วันเนี้ยมันคือเบาะรุ่นเดียวกันก๊อปกันสเนลเนี่ยคือของที่ถูกกว่า regular เนี่ยของที่แพงกว่า ดีไซน์เดียวกัน ใช่ดีไซน์เดียวกันแต่ชแนลเนี่ยไลท์เวทกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนหลังคนที่ซื้อ Porsche แล้วมีเบาะRecaro ก็จะเปลี่ยนเป็นชแนล รถ เพราะ แข่งใช่ไหม รถแข่ง เพราะว่า 1 ถูกกว่า ไม่กลัวพัง 2 เบากว่า ไอ้พวกปี68 โอเค 68 70 ไม่เกิน พี่พูดถึงสมัยนั้นไม่ใช่สมัยนี้ สมัยนั้นอันนี้ย้อน สมัยนั้น ขอย้อนกลับไปก่อนว่า สมัยนั้นน่ะมันก็คือ ยัง ส ไม่ ไต เกิด ล์ พี่แก่แล้ว กูยังไม่เกิดเหมือนกัน คือเสริมนิดนึงก็คืออย่าลืมว่าสมัยก่อนเนี่ยการแข่งรถ Porsche เนี่ยก็คือมันจะมีบุ๊กเรียกว่า Sport Purpose Manual ใช่ไหมจำได้ไหมที่แบบว่าสมมติว่าคุณไปซื้อคอนกริลมาคันหนึ่งสมัยก่อน ใช่ สนามรถแข่งคุณต้องซื้ออะไรมาใส่บ้าง ใช่ คุณก็จะซื้อมันจะมี Porsche จะมีคาตาล็อกมาเสร็จแล้วปุ๊บคุณก็ใส่เข้าไปจะเป็นคาบิวใหญ่ขึ้นมีเต็ดล้อเบาะเบิร์พวกเนี้ยประกอบเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปลงแข่งได้เลย ตามพวกขับสปอร์ต ถูกต้อง SCCA อะไรของมันเมื่อก่อนเนี้ย ใช่ มันต้องอย่างนั้น อันนี้ก็อยู่ในแคตตาล็อก อันนี้ไม่อยู่ อันนี้คือเบาะชแนล อันที่อยู่ในคาตาล็อกเป็นเลคาโร ใช่เป็น Recaro ซึ่งหนักกว่าแพงกว่า แต่จริงๆอะเป็นเบาะที่ทนกว่านะ ไอเนี้ยมันจะ มันก็ต้อ จะ งมีสาเหตุแหละ มันก็ไม่ได้ตายหรอก ใช่ ทีนี้ความแตกต่าง อันนี้คือแลคคาโรแรลลี่วันแหละ แล้วมันมีความแตกต่างซึ่งผมคิดว่าคน 99%รวมทั้งตัวผมเองเมื่อไม่นานวันนี้ก็ยังไม่รู้ คือรถสมัยก่อนเนี้ยเวลาเราซื้อได้เป็นคู่ข้างคนขับเนี่ยปีกจะกว้างขึ้น เช่นอย่างนี้ สปอร์ตดีกว่า ซัพพอร์ตดีกว่า อ่า นิดหนึ่งส่วนคนนั่งเนี่ยจะลาบกว่า คู่เนี้ยเห็นชัดเจน อันนี้คือเบาะรถแข่งจริงๆนะ เพราะว่า อันนี้ ที่ ของแท้ไว้ง่ายๆ ใช่ คือเขาจะทำตรงนี้ไว้ ขาดการใช้งานจริง ไม่ใช่ เขาจะหุ้มหนังตรงนี้ไว้ เพราะว่าตรงนี้เป็นช่วงที่ขาดมากที่สุด แล้วก็ซีทเบลแล้วก็มีอาร์ชไอเนี้ยคือเบาะคนขับ นี่คือเบาะคนนั่ง คือคนไม่ค่อยเข้าใจ คนก็นึกว่า เฮ้ยทำไมเบาะสองข้างมันไม่เท่ากันวะ ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน มันก็เป็นสาเหตุที่นี่ พอเป็นรุ่นใหม่ทำ รุ่นใหม่ อันนี้ ก็ท ปุ๊บ รีโปร ำรีโปรปั๊บเหมือนกันเลย เพราะทุกคนต้องการให้มันเหมือนกัน ประมาณนั้น อ๋อ แต่มันมีเหตุผล ป่ะ คู่เนี้ยเห็นไหมเงียบเห็นไหม นี่ลึกนะ อันนี้ลึก ลึก อันนี้เรียบ อันนี้ลึก ไม่นี่ความรู้ลึก ผมรู้ลึก คือจะบอกแล้วก็ถามว่าเอ้ยทำไมรถแข่งเมื่อก่อนมันมีคนนั่งด้วยเหรอ ก็แรลลี่ ใช่ ก็ที่เราพูดถึงแรลลี่ ใช่ ใช่ ทั้งแรลลี่ คือพอเป็นแรลลี่เนี่ยเนมมันมือมันต้องแบบกดอ่านทำนู่นทำ ถู นี่ ก คนขับ ต้อง ขับรถอย่างเดียว ใช่ ทำยังไงก็ได้ให้มืออย่าเคลื่อนเท้าอย่าเคลื่อน ใช่ ในขณะที่รถแม่งกำลังแบบจะไปนรกอยู่แล้วอะ มันถึงชื่อ Rally One นะครับ จะบอก พอย ว่า มันคืออย่างนั้น ที่อาจจะเน้นเบาะเนี้ยคือจริงๆแล้วมันมีเบาะสวยๆในเนี้ยเยอะมากที่หายากเบาะสปีดสเตอร์แท้ๆหรือเบาะแต่ว่ารุ่นเนี้ยมันจะอยู่ในรถที่เราชอบกัน ใช่ ST ST ใช่ ISR ใช่ ISR 3.0 อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นเบาะที่ช่วงนั้นเนี่ยคือจะเป็นสปอร์ตเพอร์เพสที่แบบว่ารถแข่งจะใส่ สนุก ใช่ โรดออนและออฟโรดเพราะสมัยก่อนรุ่นนั้นเนี่ยเป็นรุ่นที่ต้องบอกว่ารถแข่งแบบออนโรดเฟื่องฟู ถูกไหมคือ ใช่ race on Sunday sell on Monday เพราะว่า ใช่ Friday อยู่ขับไป race track Saturday Sunday you race Monday you drove back ใช่ คุณนึกภาพไปว่าช่วง 70 6 กว่าๆเนี่ยมันไม่มีอินเทอร์เน็ต มันไม่มี ใช่ ทีวีไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยการโฆษณาที่ดีที่สุดคือการแข่งรถ เพ ถูก ราะว่า ต้อง อย่างเลอมังเนี่ยเชื่อไหมว่าเมื่อก่อนคนดูเลอมังเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนแล้วอะคนดูประมาณ 3-4 แสนคนที่สนามอะ อืม คนติดตามฟังวิทยุนู่นนี่นั่นเนี่ยคือถ้าคุณชนะเลอมังเนี่ยคือแบรนด์คุณแม่งแบบพุ่งอะ จริง ขายวันจันทร์นี่คนเต็มโชว์รูมอะซื้อรถอะ ใช่ ใช่ไหมฮะเพราะว่าแล้วสมัยนั้นนี่หลังสงครามไม่นานคนประชากรจำนวนรถเนี่ยจำนวนคนก็ไม่ได้เยอะเท่านี้เพราะเนี่ยแบบ 3-4 แสนคนนี่แบบโหมันทั้งยุโรป เยอะมาก ใช่เยอะมาก เยอะมากเยอะมาก ก็ห้องนี้มีเบอกอะไรดีๆเยอะนะครับ ก็คงไม่ต้อง go into detail หรอกเพราะว่า อัน เยอะเกิน อัน ไป นี้ก็ บางอันก็เป็นของผมฝาก RS ไว้ นอกจากมีอะไรที่ เฮ้ยไม่มี แล้วนี่เนี่ยคู่นี้กูฝากไว้ เฮ้ยไม่มี ไม่ใช่ นี่ไงเนี่ยเดี๋ยวผม อันนี้ก็บอกเนี่ย ฝากไว้ RS อันนี้บอก ISR ใช่ไหม RSR ใช่แล้ว มันจะเป็นผ้าเนาะเป็นผ้า ใช่ มันเป็นผ้า จริงๆอะมันคือเบาะเหมือนกับคู่นั้น
แต่เขาหุ้มผ้า แต่อย่าไป ไว้ คิดว่าเป็นผ้ากันไฟนะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ ผ้าให้เบา อันนี้ผ้าติดไฟ เออบุหรี่ก็ทะลุคือเมื่อก่อนแม่งทำยังไงก็ได้ให้เบา ผ้าเขาแบบเอาแบบบางที่สุด ใช่ ก็เนี่ยบอกหลายๆตัวพวกเนี้ยก็ผมฝากไว้ ฮะ ฮะ จริงอะ ไม่ใช่มั้ง อันนี้ไอ้โครงของ 50 ตัวนี้มันนี่ดูนะฮะ นี่คือของเดิมๆไม่มีสนิมเลยนะ เพราะว่ามัน มันเป็น ทำจาก อลูมิเนียมใช่ นี่คือโครงรถแข่งสมัยก่อน ใช่ แล้วก็มีปั๊มติ๊กอยู่ 2 อัน ซึ่งพี่เอจะไม่ซื้อจะไม่เอา จริงๆก็เท้าความนิดนึง คือก็เห็นอยู่ในออคชั่น เออ แล้วก็เอาส่วนที่ไม่เอาออกไปแล้ว เออมีหลายส่วนด้วยเหรอ มีหลาย คือ ส่วน พี่เอเขาแอดก็จะเลยเขาแอดไว้ก่อนไงแล้วพออันไหนเขาตัดสินใจไม่เอาก็ค่อยๆออก ไม่แล้วก็ ตะกร้า เลขาก็เข้าใจผิดเหมือนกันเล ปิด ย แม่งเลย ไม่ได้นี่คือมินิมอลแล้วเราไม่มีใครเอา ผิดทุกค เอน อ คนเดียว คือจะรู้คือไม่เอาแล้วจะรู้ว่ามีคนอื่นไปต่อก็ไม่ได้ ไม่มี เป็นอยู่คนเดียว ใช่แม่งก็เลยแบบ ถึงพอจะส่งก็เลยเป็นเรื่อง เพราะว่าเฮ้ยมันใหญ่มากเลยต้องตีกล่องมา แต่แบบมันไม่มีเบอร์ตัวถังเนาะเพราะเบอร์ตัวถังมันจะอยู่กับแชสซีเหรอ ใช่ครับ เราก็เลยไม่รู้ว่าประวัติมันจริงๆ มัน ใช่ มันดูทรงมันน่าจะผ่านการแข่งมาอย่างโชคโชนมากเลยนะ อันนี้คือส่วนล่างของกระดาษพี่เอที่เก็บข ชั้ อน ง หนึ่งชั้นหนึ่งเอ้ยอันนี้ล้ออะไรครับเนี่ยไทยอิน อันนี้ล้ออะไรครับไทยอินหน่อยครับทรอสนั่นเอง อ๋อ นะครับ ฮะ ควรจะใช้กันเยอะๆนะครับ ไม่ต้องขโมยกลับบ้านนะพี่เพราะอันนี้เขาซื้อ1 แถม 1อยู่ผมเพิ่งไปเหมามา โอเค จริงวะ จริงคุณแลนซื้อ1 แถม 1อยู่ โอเคพ่อ ผม โมด เพิ่งไปเหมามา ได้ ใช่ อ๋อนี่มีแล้วนี่ออกแล้ว อันนี้ เหรอ ตัวใหม่แล้ว อ่า ใช่ นี่นะครับตัวใหม่นะครับ นี่จะเป็นสปอนเซอร์ใหม่ของเรานะครับ Tross Pro ใช่ อันเนี้ยล้อนี่เจ๋งมาก Rono Custom ใช่ เหรออันนี้คุณเอ Custom หรือมันเป็น มันมาอย่างนี้เลยครับ อ๋อนี่คือล้อแข่งเลยใช่ไหม ใช่อันนี้ล้อแข่งเลย มันดูความลึกนะครับ ใช่ พี่เอาถอดรองเท้าวางเดี๋ยวใช้มือเลย อืม เก่งใจเขาขัดมาสมันวับเลย เอ้ย ATS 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 เนี่ย5รูเนี่ยมันสำหรับ Porsche ซึ่งมันมีน้อยมาก มี 2 ไซส์6J กับ 7J อันเนี้ยก็คือจากทั้งเบาะทั้งล้อเนี่ยก็จะเป็นสภาพของคนที่ศึกษาอะไรเยอะเกินไปนะครับ ใช่ อย่างเมื่อก่อนเจ๊ก็เป็นนะพวงมาลัยเนี่ย เออ ซื้อเนี่ยคือแบบยิ่งคือเหมือนมันยิ่งอ่านยิ่งดูยิ่งศึกมันจะเห็นดีเทลเห็นอะไรมันสนุกนะอันเนี้ยผมว่ามันเป็นส่วนความสนุกส่วนหนึ่งเลยแหละ พวงมาลัยอยู่ที่ออฟฟิศฮะ ก็อันนี้พวกนี้คือล้อสแปร์ ล้อไหลเอามาท ล้อสแปร์ใช่ที่ใส่ไอ้คัน956 Pre A เพราะว่าวงเขาจะเป็น 16 ไม่ใช่ ำอ๋อไอ้ ใช่ ใช่แต่ยางจะบาง 15 ใช่ อันนี้จริงๆเป็นล้อที่ผมภูมิใจมากอันหนึงเลยนะ อันนี้คือโรติฟอร์มที่ ใช่ ที่ลาจิตบอกว่าอยากได้ล้อเก่าๆ หน้าเฉยๆ ก็เลยไปสั่งโรติฟอร์มทำโรติฟอร์มชอบใจก็เลยบอกว่างั้นกูทำขายเป็น production series เลย จริง ตัวนี้คือโรติฟอร์มรุ่น BKK ๆอืม ใช่ โล อ๋อเหรอจริงปะ จริง Official name ของรุ่นนี้ถ้าไปเปิดในแคตตาล็อกโรติฟอร์มคือโรติฟอร์ม BKK ใช่ชื่อ สร้างชื่อครับ เรื่อง นี่ เสียตังค์เนี่ย เรื่ ค อง นไท คั ย สตอม อันนี้เราก็เลยซื้อหลังจากที่คุณลาจิตสั่งไปแล้ว แล้วจริงเขาใส่ RVB เขาอยู่ใช่ไหม ใช่ครับ เรื่ ข อ อง ง เรื่องคัสตอมที่คนไทยไม่ธรรมดา ใช่ ของเขาลึกมาก ลึกกว่านี้เยอะ อืม แต่ว่ารถทั้งหมดเนี่ยยังมีรถส่วนตัวคันแรกอยู่ยังอยู่ใช่ป่ะ ใช่ฮะ คือ มี Z3 Z3 เดี๋ยวกดลงมาดู กดลงมาดูดิ ผมชอบมาก ทำเป็นเหรอทำเป็นเหรอ เอ๊ะ เบอร์อะไร เฮ้ยมึงแน่ใจเหรอกดเป็น เบอร์มาแล้วว่ะ เหรอ ไม่รู้มาเปล่า พี่กุญแจรถพี่อ่ะอยู่ไหนอ่ะถ้าผมรู้น่ะรถพี่ไม่เหลือแล้ว ตอนนี้แค่ผมไม่รู้ แม่งยิ่งกับโจรอีก จะพามาทำไมเนี้ยไอเนี้ย ผมไม่รู้จะพูดไงเลยเนี่ยมันสายพาไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ย หลังจากดูคันนี้เสร็จเดี๋ยวจะหยิบมาสัก2 คันอะไรเงี้ยมาดูที่ผมชอบ ไม่รู้คุณเองชอบหรือผมชอบ โอเค ได้เลย ตอนนี้มาดูคันแรกก่อนเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นแฮร์รูมนะแบบนี่ซื้อมือหนึ่งเลยป่ะ ใช่ฮะ คันสุดท้ายของเมืองไทย เอาเหรอ ใช่ใช่ฮะ นี่วิ่งไปกี่กิโลเนี่ย น้อยมาก เหรอ ไม่ถึง10,000น่ะ
เอ้ยเรา อ๋อ เราต้องไม่ เลยเส้นเหลือง ไม่ ไม่งั้นเซฟตี้ ไม่รู้เรื่องอะไรนะเนี่ย นี่คือเป็นคันแรก ใช่ ที่ ค แบ รั บบ ว่าเป็นรถสปอร์ตคันแรก 2 ประตู ก็คันนี้จริงๆ ตอนนั้นเนี่ยซื้อเทอร์โบได้เลยอ่ะ รา เนาะ คาใช่ป่ะ ราคาใช่ ที่มันมีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วย มีจ้ามี อ๋อเป็นไฟเลี้ยวใช่ไหมไม่ใช่ ใช่ reflector เป็นไฟเลี้ยว ใช่เป็นรุ่นสุดท้ายไง 2.8 2.8 ประมาณ น่ารักเนอะนี่มันคลาสสิกแล้วเนาะ ใช่ประมาณ 198 แรงม้าหรืออะไรประมาณเนี้ย โอเคนะ ใช่ วิ่งดีแล้ว ก็ยังวันนี้ก็ยัง เอ้ยนี่เกียร์ธรรมดาด้วย ใช่ครับ อ๋อว่าปกติเห็นในเกียร์ออโต้ ไม่ครับ ธรรมดา สภาพดีนะเหมือนแบบป็น เดิมๆมาก มีไม้มีอะไร ดูมาหลายรอบแล้วนะ ไม่แต่ยังหาสภาพนี้มันหาไม่ได้ ไม่มีหรอกพี่ มันรถใช้งานได้ นี่เป็น อะ ซิงเกิลโอเนอร์ อืม ไปหาแบบนี้ที่ไหนไม่มีหรอก ไอ้นี่เคยถอดหลังคาถ่ายพวกทรอส แล้วก็ไม่ถ่ายบีไนท์ตอนนั้นมาริโอนั่ง อ่า ถอดเสร็จกลับมาต้องสั่งยางรอบใหม่ ใส่ไม่ลง มันก็ ไอ้นี่ถอดแล้ว ถ้าไม่แบบภายในปี 2 ปีนะยางเนี้ยอย่าไปถอดนะ อ๋อ มันรั่วเลย รั่วแล้ว ใช่ สภาพ อันนี้สภาพสุดยอด แต่ว่าก็ต้องทำ สวยมาก เป็น mechanical ใช่ทำนิดหน่อย ให้มัน ตามอายุอะครับ คือรถส่วนใหญ่อะครับ ถ้ามันไม่ได้ขับบ่อยจริงๆเนี่ยยังไงมามันก็ต้องทำ mechanical ใช่ นิดนึง ถูกต้อง แต่พี่ชอบตรงที่มันเป็น slim body เนี่ย อืม คนเนี้ยชอบไปวายมัน พี่ว่า slim body มันลงตัวของมันอยู่ อ่ะโอเค แล้วก็คันนี้ก็ 3.6 ที่ว่าก็คือเป็นรถคันเป็นปอร์เช่คันแรก ของพี่ ใช่ รถคันแรกพี่เอ ฟังเสียงประตูไหมฮะ ฟังซิ นี่พอ แก๊งที่ว่า ประตูเปิดปั๊บ นั่นเงินออกจากกระเป๋าเลย อันนี้ก็เป็นรถผมที่ฝากไว้ อ๋อเหรอฮะ ใช่ใช่โกโก้ น่ารักมาก อันนี้เป็นรถเก่าผมเอง 356B 306B T5 เป็นรถที่ออกมาจากประชายนสมัยปี 1960 ใช่ สวยมาก สวยมาก ได้คุณเอไปดูแลก็ดีใจ ครับผม ครับ อันนี้คือ อั Rusty อันนี้เราคุยกันเมื่อกี้ด้วยรัสตี้เก่า ซึ่ง ตอนนี้ ชื่อ โอเกร โอเกร นี่ก็คือที่บอกว่าจะทำไลท์เวทอย่างบ้าคลั่ง โอเกรเป็นไลท์เวทที่ใช่บ้าคลั่งมันเบามากมัน 800กิโล มันคือ 911 ที่บาง ใช่ มันทีนี้ก็ตอนเปลี่ยนมาเป็นโอเกรก็กลัวเหมือนกันก็เลยจากประตูคาร์บอนไฟเบอร์คาร์บอนก็เปลี่ยนเป็นประตูอลูมิเนียมแทน น่าจะปลอดภัยกว่า ใช่นะ มาดูที่เปิดกระจกเข้ามา คันนี้ก็บ้าอีกหน่อยก็คือเบาะเบิร์อะไรก็เป็นหนังม้าหมด อืม พวงมาลัยก็เป็นหนังก้นม้าหมด อืม คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ทำตามใจคุณเอเขา ใช่ ทำขึ้นมาที่แบบเหมือนจากที่อ่านที่ศึกษาที่นู่นที่นั่น ใช่ มาก็เหมือนรวมความรู้สึกมาว่าอยากจะมาทำเป็นแบบนี้ ใช่ฮะ เออ ก็มีความไม่ค่อยเรียบร้อยดิบๆ ของมันอยู่ในตัว ซึ่งก็ชอบแบบนี้ โอเค คือบางคนชอบรถเนียบๆผมก็ไม่รู้ตามสภาพเนาะ ที่ชอบดิบๆเถื่อนๆแล้วครับ อะไรประมาณนั้นแหละ เบามากโอเค คันนี้ก็เป็นคันที่เราพูดถึงนะครับ คือ 993 RS Touring ใช่ฮะ คันที่เราที่ทำให้มีจุดประกายการเริ่มต้นของการชอบความเบาของคุณเอ จริงฮะ คันนี้ก็ถือว่า eye opening คือไม่ใช่ว่าต้องลดแรง แต่รถต้องบาลานซ์ที่ดี แล้วก็บังคับง่าย อันนี้คือแบบ good example ถือว่าโชคดีฮะ ที่ได้คันนี้ ก็เล มา ยโดนกันไปทั้งขบวน ก็ อยากดูคันไหนต่อ เรามาแล้วผมไม่รู้สึกเหมือนแบบเล่นของเล่นอ่ะ ผมอยากดูคันเหลือง กัดโซ่ คันเนี้ยก็เป็นอีกคันที่ผมชื่นชอบมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นไลท์เวทเหมือนกันเนาะ ใช่เป็นไลท์เวท ก็คือ993 GT แต่จริงๆแล้ว Two ที่รู้ว่า GT2 แต่จริงๆแล้วมันจะติดสติ๊กเกอร์ว่า GT เฉยๆ ใช่แล้ว GT2 มันเพิ่งมาเริ่มเรียกตอน 996 ใช่ ก็คือเป็น
993 เทอร์โบขับ 2 ล้อแหละ แล้วก็เป็นตัวไลท์เวท ใช่ เป็น GT ตัวแรก ใช่ที่เริ่มที่คำว่า GT เหมือนเริ่มจะมา ใช่ นะฮะ อันเนี้ยมันออกมาก่อนมีคลาส GT3 ที่เป็นรถแข่ง อืม มันเป็นพ่อของ GT2 ใช่ ก็คือเอามาทำตอนนั้นปอร์เช่ทำมาแข่ง ช่วงนั้นยังไม่เก็บเรคคอร์ดอะไรมากมายทำออกไปแล้วก็แข่ง อันนี้มันน่าจะเป็นโฮโมโลเกชันใช่ไหม homologation special ใช่ homologation special แต่อันนี้เป็น road version ก็จะไม่มีโลบาร์แบบขับสปอร์ต เป็น ใช่ คล้ายๆจะเป็นเหมือนทัวริงหน่อย เป็นทัวริง ถ้ารถแข่งแท้ๆคือGT Evo เป็นรถพี่เตอร์ รถ รถแข่งของ AAS สมัยก่อน ใช่ เอารถจริงมาแข่งเลย ใช่ ผมเห็นแล้วแบบ ใช่ โอ้โหพี่ใจพี่สุดยอด ใช่ ใช่เมื่อก่อนมี พวงซ้าย ตอนนี้ก็ยังมีอ พว ยู่ ก แต่เขาไม่ได้แข่งแล้วเขารีไทร์มาไปแล้ว ใช่ พวกนั้นส่วนใหญ่ก็พวงซ้าย 911R ที่เราคุยกันเมื่อกี้รถในตำนาน 991R 991R ครับ ก็ นี่แหละก็คือ 991R นั่นแหละ ใช่ เป็นจุดเริ่มต้นของหลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะ GT3 Touring นู่นนี่นั่นเนาะเป็นรถพิเศษเป็นแบบเหมือนรถ Water Cool รุ่นใหม่ ๆ ที่ specialty จริง ๆ ที่ Porsche จริง เริ่มทำใช่ไหมก่อนที่จะมี ST มีอะไรออกมาก็คือ ใช่ ต้องบอกว่า เริ่มจาก 991R ก้าวนี้ เป็นรถที่สำหรับผมมันคือจุดเริ่มต้นการสื่อสารระหว่างแบรนด์กับลูกค้า ใช่ คือตอนแรกอะปอร์เช่แม่งจะเลิกเกียร์ธรรมดา จะเลิก เออ เมคานิก เออ จะเลิก จริง แบบ drive by feel แบบนี้ละ อืม จะไปทำเหมือนที่อย่างยี่ห้ออื่นทำซึ่งไม่พูด อืม เน้นตัวเลขเนอร์เบอร์กริงเท่าไหร่ ความเร็ว0ถึง100กี่แรงม้าอะไร จริง มันกลับมาถึงอันที่บอกว่า what the car make you feel ใช่ คือสิ่งที่สำคัญที่สุด พูดเก่งนะ นะ ใช่ มันเป็น PRS ในยุค PRS car เนี่ย ใช่ ของยุค ธรรมดาไม่มีโหมด ใช่ ที่บอกแล้วก็เป็น driver car จริง ใช่ แล้วก็ไม่ได้แล้วก็บอกเลยว่าถ้าจะไปวิ่งในแทร็กก็ไม่ได้ว่าจะเวลาดีเท่ากับพวก GT3 ไม่มีทาง ใช่ อันนี้มันเป็นรถสตรีทรถ ใช่ เรียกว่ารถ Canyon Club แคนยอนคาร์เวอร์ Canyon Cover รถบนภูเขาอ่ะนะรถสำหรับ ใช่ ภูเขาเลยจริงๆ ก็ คันนี้ ออก คือ ทริป ที่บอกว่าถ้าทั้งหมดเนี้ยจะต้องใช้อยู่ 6 เดือนคันเดียวไม่มีรถอื่นเลยไม่ก็คือคันนี้ ขอคันนี้ ของคันนี้ ใช่ เพราะอย่างแรกคือถ้าขับในเมืองขับช้าๆ คลัตชเบามาก อืม ถ้าจะขับเร็วก็ขับได้ อืม แล้วก็ handling ดี แต่งหมดเลย เออ ไม่หมด ใช่ คือขับง่ายและมีความสุขทุกครั้งที่ได้ขับ ใช่ คือถ้าจะเน้นรถเด็ดในกระดาษพี่เอเนี่ยมันเอพิโซดเดียวไม่น่าจบ แล้วก็ บ้างในบาง จ คั ริ น งๆก็จริง ๆ ถ้าติดตามช่องเราอยู่ด้วยเราไปไหนก็ไปด้วยกันอยู่แล้ว อ่า อืม จริง เราก็เห็นรถแกอยู่บ่อยๆแหละเนาะเราก็ไม่ถ้าจอด ก็ คั มันเป็นรถใช้งานแหละ อืม เราก็ไม่ใช่ว่าแบบซื้อมาจอดอะไรเงี้ยคันนี้ก็รถผมฝากไว้ ไม่ใช่อันนี้รถพี่เอ คันนี้เป็น 718 Spider ความพิเศษคือ แมนทายเรซิ่งครับ นั่น เป็ เป็น นซิงแพ็กเกจ แพ็กเกจแล้ว คั มัน นเดียวในโลก ใช่ มันเป็น เพ คัน ราะไม่ เดียว มีใครบ้าไปให้แม่งทำสไปเดอร์ อ๋อเหรอ จนวันนี้ ใช่ มีพี่เอคนเดียว อันนี้เป็นเกียร์ เกียร์ธรรมดา แล้วก็ข้างในเป็น Heritage Package ซึ่งสั่งยากมาก อืม อันนี้ PTS เท่าที่รู้ว่า Heritage Package กับ PTS นี้มี2-3 คันในโลก เพราะว่าปอร์เช่ ใช่ ไม่ให้โควต้าใช่ห ไม่ให้โควต้าเลย คันนี้ก็จะเป็นสไตล์แมนไทยอัปเกรดช่วงล่างเบรกล้อ ใช่ ถอดออกหมดฮะ ถอดออกหมด พูง่ายๆ แล้วก็ เบรกเบิร์ถอดหมด รีแมป ECU ใช่ มีเกียร์ด้วยใช่ไหมผมจำไม่ผิด ไม่ฮะไม่ เป็นไทย แมนไทยไม่ยุ่งกับเกียร์มาก ไม่ยุ่งกับเกียร์ ใช่ แล้วก็คันนี้ถ้าอยากดูก็ไปติดตามได้ เพราะว่าเราออกทริปกันมาแล้ว ใช่ เราทริปมาแล้ว ไปของแปลกแดนมาเล พี่เอเนี่ยครับจะแรจะแพงจะอะไรไม่เกี่ยว ขับทุก ข คัน อให้ขับแล้วชอบ ถ้าไม่ชอบคันไหนจะมาอยู่ที่ผม ฮะ นะ คือคันนี้เป็นรถโมเดิร์นที่ตอนนี้ชอบที่สุด เพราะว่าข้างในมันเป็น Heritage กว่า Package อายเหรอพี่ ระหว่างสไปเดอร์กับ GT4 RS คุณเอยังชอบสไปเดอร์มากกว่าเหรอ ใช่ อืม คือต้องบอกว่า ไม่มาบ้านกู พอ คันนี้แบบเนี้ย แมนทายเรซิ่งเนี่ย พอ ไม่รอด ทำช่วงล่างแล้วนี่ ต้องมาบ้านกูคันนี้แน่ มันจบเลย
ใช่ไหมพี่ ใช่ มันขับดีกว่า จริงอ่ะแอบบอกว่าของแต่งพวกโชคแต่งที่แบบปรับ5เวย์3เวย์มันยากนะ ยักษ์เกินไป คือซื้อมาแล้วใส่เข้าไปนี่กว่าจะดีได้เนี่ยปรับกัน 5-6 หนนะอย่างเมื่อก่อนที่ผมใส่ไอ้เนี่ยไอ้พวกนี้แหละ3เวย์3เวย์เนี่ยโอ้โหแบบนั่งปรับกันแบบทั้งวันเลยอะกว่าถึงมันจะดีได้อะ ยิ่งเวย์เยอะยิ่งยาก ใช่ ก็เลยมีความคิดว่าไอ้ GT4 นี้เดี๋ยวจะใส่แมนทายคิดเหมือนกัน จะขายดีนะ มีเขามี ยังมีอ๋อมี เขาออกมา เพราะว่าวันนั้นที่แมนทายมาไปคุยกับเขา ปีกหลังมีประกับเพิ่มมีอะไรเงี้ยหรือจะขายดีนะ ไปคุยกับเขา ก็พี่เอเขาก็มีเขาคิดว่าตั้งแต่ดูมาก็จะมี2สไตล์หนึ่งคือเดิมเลยแบบ Factory กับอีกแบบหนึ่งก็คือทำตามใจชอบไปเลยอย่าง ใช่ อย่างไอตัว ไลท์เวท ไลท์เวท โอเค โอเปร หรือจะเป็นอย่างสไปเดอร์อย่างเงี้ย อ่า ชุดโอเคมีชุดที่ proven ว่าใส่เข้าไปแล้วมี different ไม่ใช่เพื่อความสวยงามก็อย่างนี้เลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็จากโรงงานแล้วก็ไปแมนทายเลยอืม ก็มีหลักการเพราะว่าเจ็บมาเยอะเหมือน ใช่ เรา ใช่ อ่า ใช่ เราเจ็บมาเยอะกันทุกคนนะฮะ มันไม่ใช่กูรูนะ กูรู้ เพราะว่ากูโดนมาแล้ว ที่กูรู้นี่ไม่ใช่อะไรเจ็บมาเยอะ ใช่ กูโดนมาแล้ว อ่ะแล้วก็มาคันนี้พอจอดอยู่ข้างนอกแล้วเราก็ชอบมากเหมือนกันเพราะคันนี้เนี่ยเมื่อก่อนนี้ออกทริปบ่อยเป็นสีขาว ใช่ เป็นRS 3.0 ก็จริงๆ แล้วมันเป็นรถที่อันเดอร์ด็อกหน่อย มันเป็น 1974 แต่คันนี้เป็นล็อตแรกก็ผลิต 1973นะก็เป็น 2.7 MFI อ๋อ นี่คือเบสเป็น ใช่ 2.7 MFI ไคล่า2.7 ใช่ MFI ซึ่งราคาเท่ากันกับ 2.7 RS สมัยนู้นเลย คือมันเกิดเป็นการชนย่น ใช่ แต่ว่าทุกอย่างอ่ะมันคือ 2.7 IS ถูกต้อง มันออกมาตอนนั้นมันจะมีรุ่น 2.7 ธรรมดา ใช่ แล้วก็ 2.7 คาเรล่าก็คือใช่ไหมอ่า ใช่ ซึ่งคาเรล่าเนี่ยก็คือยกเครื่องของ 2.7 IS มาใส่ ถูกต้อง เป็น MFI ครับ ใช่ เครื่องมันก็เลยจะเป็น MFI แล้วก็ขยาย ทีนี้ก็เรื่องของเรื่องก็คือออโตฟาร์มเขาก็เก่งเรื่องพวกนี้เขาก็ขยายเครื่องนี้ให้เป็น 3.0 MFI มันก็เท่ากันกับ3.0 RS อะเครื่องเดียวกัน ใช่ คือเขาทำทุกอย่างทำหมด โป่งหน้าโป่งหลัง โป่งหน้าโป่งหลัง เป็นรถแข่งสมัยนั้นแหละ ใช่ สวยคันเนี้ยเท่ แล้วตอนนี้ก็ไปแรปเป็นลาย Tross ใช่ ออก อันนี้ งาน ก็ ดัสเทรฟเฟน อันนี้ต้องยี่ห้อที่คนหล่อๆเขาใช้กันนะที่ไม่เท่ใช้ไม่ได้นะยี่ห้อนี้ อ๋อ ใช้ปุ๊บแม่งอัพขึ้น2เลเวล ไทยอินไทย อ้าวโอเค สุดยอด โอเค สุดยอด โอเค เดี๋ยวรอดูพรีเซนเตอร์คนใหม่ก่อนเข้าใจว่าผมหมายความว่าไง อ๋อ ใช่ใช่ หล่อสุขุมมีระดับ อืมนิสัยดีด้วย นิสัยดีด้ว ใช่ ย ซึ่งไม่ใช่พี่เต้นแน่ เออ ไม่แน่แต่ไม่ใช่พี่ ไม่ เต้น ใช่ แน่นอน ไม่ใช่มึงหรอกถ้าไม่ใช่กูก็ไม่ใช่มึงหรอก Cross Pro Shower Cream Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Cross Pro เปิดได้ มันมีเขาเรียกว่าอะไร นี่ไงนี่ก็บอกคล้ายๆเบาะ ใช่เบาะนั่นแหละ เบาะนั่นแหละนี่อยู่ในรถแล้วเป็นแบบนี้ คันเนี้ยมันมีเรื่องราวของรถแข่งสมัยก่อน อยู่ข้างในมีประวัติ ไหนฮะ เปิดมาแล้วไม่ใช่ไม่อยู่เลยเว้ย ไหน ยังอยู่ก็เป็นอันใหม่คือรถแข่งเนี่ยอย่างตอนผมแข่ง957ขับคาเนี่ยมันต้องมีชั่วโมงมันต้องมีจดล็อก อ่า แข่งกี่ ครับ ชั่วโมงเพราะว่าเครื่องมันมีอายุของมัน อ่า ตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องแข่งสมัยก่อน ซึ่งมันไม่มีการจดล็อกแต่เขามีไมเลจของน้ำมัน ไมค์ของเครื่อง น้ำมัน ใช่ ของเครื่องว่า flow to น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันไปเท่าไหร่แล้ว ด้วยเขาเรียกว่าโหลดของรถแข่งไม่ใช่โหลดขับถนนแบบ 3,000-5,000 รอบอะไรเงี้ยเขาจะได้รู้ว่าอายุเครื่องตัวเนี้ยมันเท่าไหร่ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณเอมากที่ให้ทุกคนมาชมโรงรถด้วยนะครับ ครับผมก็ต้องขอบคุณอู๋ดูขอบ และเอ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ ครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ ที่สนับสนุนด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ไปขับรถเล่นกันบ่อย ได้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ๆสวัสดีครับ